ใครจะไปคิดใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยทำให้ตาบอดได้การใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยแหละจะเป็นการทำร้ายดวงตาเคยมีนักศึกษาผู้หญิงหน้าตาน่ารักทำไมข้างนึงมันเหมือนบอดอะหน้าดูไม่ออกนะพอส่องกล้องดูเห็นเลยว่าเป็นแบบเป็นแผลเป็นที่กระจกตาน้องเคยใส่คอนแทคเลนส์แล้วกระจกตาติดเชื้อไม่ค่อยรู้สึกคันๆนิดหน่อยใส่นานไม่ค่อยได้เคืองตาพลิกเปลือกตาดูด้านในมันจะเห็นเป็นแบบเป็นตุ่มอะพวกนี้อันตรายเพราะว่ามันจะไปขูดกระจกตาทำให้กระจกตาเป็นแผลได้หลายคนตาแห้งหยอดตาไปก็กลับมาแห้งอยู่ดีอันนี้เนี่ยเป็นเพราะคนตาแห้งส่วนใหญ่ก็ซื้อน้ำตาเทียมหยอดเองน้ำตาเทียมในท้องตลาดเนี่ยมันมียี่ห้อเยอะนะแล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้เหมือนกันบางคนหยอดแล้วเนี่ยไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุเราจะหยอดแต่น้ำตาเทียมอย่างเดียวเองเนี่ยไม่หายแน่นอนวิตามินที่ทำให้เราสายตาดียิ่งขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ยจริงหรือเปล่าครับต้องบอกว่ากลุ่มนี้อย่าไปเชื่อมันโกหกไปตรวจตาเนี่ยมองได้เลยว่าตาแบบนี้เนี่ยเป็นเบาหวานนะตาแบบนี้คุณอาจจะเป็นมะเร็งสมองนะอยู่ๆก็มีอาการตามัวมาพอตรวจเป็นไวรัสขึ้นตาตรวจเจอ HIV แต่ว่าไม่รู้มาก่อนเด็กสมัยนี้เนี่ยอนุบาลก็ใส่แว่นกันแล้วปัญหาสายตาในเด็กมันเกิดผลกระทบต่อการพัฒนาการลูกหมอกลัวมากเลยไม่อยากให้เป็นตาขี้เกียจเป็นพ่อเป็นแม่เงี้ยจะรู้ได้ไงว่าลูกของเขาเริ่มมีปัญหาทางด้านสายตาเบื้องต้นเลยก็จะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง 06 EP นี้เรามี Subtitle ภาษาอังกฤษ This episode we have English subtitle Please press that English button อยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันวันนี้เราจะมาพูดถึงอวัยวะหนึ่งที่มีหน้าที่สำคัญมากในการดำรงชีวิตเป็นหน้าต่างของหัวใจและมีความซับซ้อนรองจากสมองนั่นก็คือดวงตาครับปัจจุบันหลายๆคนมีปัญหาทางด้านสายตาและมีวิธีไหนบ้างที่เราสามารถดูแลรักษาสายตาของเราไปนานๆวันนี้ผมเลยเชิญจักษุแพทย์ที่มีชื่อเสียงดังมากๆหลายคนอาจจะรู้จักหมอตาท่านนี้สวัสดีครับหมอลินสวัสดีค่ะสวัสดีครับหมอลินขอบคุณมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับฝากหมอลินแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีค่ะหมอหลินนะคะแพทย์หญิงวรรณวิสาตันศิริเจริญกุลเป็นจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลจักษุอินทร์ค่ะมีประสบการณ์ด้านการทำศัลยกรรมเปลือกตาค่ะวันนี้นี่มีคำถามให้หมอหลินเยอะมากๆเลยครับน่ากลัวจังเลย ค่ะก็อยากจะมาแชร์เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาดวงตาของประชากรเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะแล้วหลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยกับดวงตาแต่ว่าไม่คุ้นเคยกับการดูแลรักษาดวงตาเลยอะค่ะก็รู้สึกว่าโชคดีแล้วก็ที่มีโอกาสที่จิมมี่ได้แบบชวนมาให้ความรู้นะคะในแต่ละวันของเราเนี่ยเราใช้ตาของเราเยอะมากๆภายใน1ชั่วโมงเนี่ยตาของเราประมวลข้อมูลประมาณ 36,000 ชิ้นหลายคนเนี่ยเลยการดูแลสายตาจนมาบางทีก็มีปัญหาไปเรียบร้อยแล้วเราพบว่ากว่า 90% ของเคสตาบอดเนี่ยสามารถป้องกันได้ถ้ารู้ตัวทันหมอหลินว่าเรื่องของตาเนี่ยเราจะเริ่มดูแลการรักษายังไงหรือตาเราเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างอะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้เข้าใจถึงโรคทางตาและการป้องกันที่ดีอาจจะต้องเข้าใจเรื่องของ anatomy โครงสร้างของตาก่อนนะคะอันนี้หมอก็เลยเอาโมเดลนะคะมาอธิบายมันก็จะอธิบายได้ง่ายว่าการที่เราบางคนยังสับสนอยู่เลยม่านตากระจกตามันอยู่ตรงไหนเลนตายังสับสนกันอยู่เลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนทั่วไปเหมือนกันก็ควรจะต้องรู้ว่าไอ้ที่เราพูดเนี่ยเราพูดตรงไหนอยู่เพราะคนไข้จะสับสนเวลาเราม่านตาอักเสบกระจกตาอักเสบจะงงเหมือนกันนะคะอันนี้ anatomy ก็จะช่วยบอกเราได้เลยนะคะอันนี้เป็นลักษณะของลูกตานะคะแล้วก็จะมีด้านนอกสุดที่เราเห็นใสๆอันนี้นะคะคือกระจกตานะคะนี่อันนี้เปิดเข้ามาข้างในนะคะก็จะเห็นว่ากระจกตาเนี่ยจะอยู่นอกสุดถัดออกมานะคะก็จะเป็นม่านตาเห็นไหมคะอันนี้ม่านตาตรงนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยเห็นตาแต่ละคนเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นคนเอเชียก็จะเห็นเป็นสีที่เข้มนะคะแต่ถ้าเป็นคนชาติตะวันตกเขาก็จะสีอ่อนขึ้นก็จะมีสีฟ้าสีเขียวอะไรอย่างนี้ใช่แล้วค่ะแล้วก็ถัดเข้ามาจากม่านตานะคะก็จะเป็นเลนตานะคะเลนตาเนี้ยมีหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับเลนกล้องเลยค่ะก็คือจะมีหน้าที่รวมแสงนะคะจากภายนอกเนี่ยเข้ามากระทบที่จอประสาทตาทำให้เราเห็นภาพคมชัดเหมือนเราโฟกัสใช่เหมือนเราโฟกัสซึ่งเลนมีคุณสมบัติพิเศษจะปรับโฟกัสได้เหมือนกับกล้องถ่ายรูปเลยนะคะถัดมาก็จะเป็นบริเวณช่องว่างนะคะในลูกตาช่องว่างเนี้ยมันในตามันจะไม่ได้ว่างเปล่าๆอะค่ะมันจะมีลักษณะเป็นวุ้นนะคะเพื่อทำให้ลูกตาเนี่ยมันคงสภาพกลมอยู่ได้นะคะอันนี้จะเป็นวุ้นตานะคะถัดเข้ามาด้านในสุดก็จะเป็นเรื่องของจอประสาทตานะคะที่จะมีหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับแผงรับภาพในกล้องใช่ค่ะแล้วก็จะมีเส้นประสาทตาเนี่ยส่งไปถึงสมองเพื่อแปลผลว่าเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเวลาที่มันมีความผิดปกติในแต่ละจุด
นะคะก็ทำให้เกิดโรคตาได้สังเกตในคือตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างในสุดเลย ใช่ ถึ ค่ะ ง ทุกอย่าง ตัวรับภาพเลย ใช่ คือทุกขั้นตอนมีปัญหาได้หมดใช่เลยค่ะแล้วเป็นโรคที่เราทุกคนรู้จักกันนะคะอย่างแรกเลยไอ้วุ้นตาตรงนี้นะคะแค่ว่าเราอายุมากขึ้นเนี่ยแทนที่มันจะดูเป็นวุ้นมันเริ่มมีการเหลวบางจุดก็ทำให้เกิดวุ้นตาเสื่อมเราก็จะเห็นว่ามันมีจุดอะไรลอยไปลอยมาบางครั้งอันนี้คือลักษณะความเสื่อมที่เกิดขึ้นนะคะหรือที่แบบพบกันทุกคนต้องเป็นก็คือต้อกระจกนี่คือปัญหาอยู่ที่บริเวณเลนตาอันนี้ค่ะเลนตาอันนี้นะคะซึ่งตอนเด็กๆมันก็ใสดีอยู่แต่พอที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยมันขุ่นละมันเก่าละนะคะมันก็จะทำให้เรามองไม่เห็นซึ่งทำให้เขาเรียกว่าเป็นโรคต้อกระจกนะคะอันนี้คือความเสื่อมในแต่ละระดับนะคะอีกเรื่องนึงเลยที่ถ้าคนที่อายุเลข4นะคะจะเริ่มเป็นแล้วคือสายตายาวตามวัยอ่านหนังสือเริ่มไม่ชัดละเริ่มมองใกล้นี่ก็มีปัญหาที่เลนส์เหมือนกันเพราะว่าเลนส์อาจจะยังไม่เริ่มขุ่นแต่ว่าความยืดหยุ่นในการโฟกัสมันไม่มีเหมือนเลนส์ที่เราโฟกัสไม่ได้เราถ่ายไกลอย่างเดียวพอจะโฟกัสให้ชัดเนี่ยเริ่มทำไม่ได้แล้วอันเนี้ยก็เป็นความเสื่อมเริ่มต้นของเลนส์ตาสาเหตุของโรคตาปกติเราก็อาจจะแบ่งเป็น1ก็คือเกิดจากพฤติกรรมของเราเองใช่ไหมคะการใส่ contact lens หรือว่าการใช้สายตาใช้ดูคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือเยอะๆนะคะหรือว่าปัจจัยที่2ก็คือปัจจัยส่วนอายุและสุขภาพเราเองใช่ไหมคะอย่างเช่นเรื่องของอายุที่มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของตั้งครรภ์ฮอร์โมนก็ทำให้ตาแห้งได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเช่นช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ด้วยอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้มันมีเนื้อเพลงที่บอกว่าแค่มองตาก็รู้ใจอันนี้จริงหรือเปล่าครับหรือว่ามันแค่ชื่อเพลงเฉยๆครับเพราะบางคนบอกว่าไปตรวจตาเนี่ยมองได้เลยว่าตาแบบนี้เนี่ยเป็นเบาหวานนะตาแบบนี้คุณอาจจะเป็นมะเร็งสมองนะอันนี้มันจริงหรือเปล่าครับจริงแน่นอนจริงๆแล้วตากับสมองเนี่ยมันเป็นอวัยวะเดียวกันนะตาเนี่ยมันเป็นเส้นประสาทตามันคือเส้นประสาทสมองคู่ที่2นะคะออกมาข้างนอกให้เป็นดวงตาของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจตาเนี่ยมันบ่งบอกโรคทางกายได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วเราสังเกตว่าเราเป็นหมอเนาะเราจะรู้ว่าเวลาโรคนึงเนี่ยเขาจะบอกว่ามีอาการทางตาอะไรบ้างซึ่งบางครั้งเนี่ยโรคพวกเนี้ยอาการทางอื่นไม่เห็นเรามาเห็นโรคทางตาก่อนหรือบางทีอาจจะตรวจเจอจากการแค่แบบเช็คอัพตาแล้วก็บอกได้ยกตัวอย่างเช่นแบบอย่างคนไข้บางคนเนี่ยอยู่ๆก็มีอาการตามัวมาข้างนึงพอตรวจเป็นไวรัสขึ้นตาโรคนี้มักจะเป็นในกลุ่มคนที่เป็น HIV ง่ายๆเลยก็ตรวจเจอ HIV แต่ว่าไม่รู้มาก่อนว่าเป็น HIV ใช่ค่ะแล้วมาดูจากตาใช่ค่ะแล้วเป็นเยอะแล้วด้วยมันถึงขึ้นตาขนาดนั้นแต่ว่าภายนอกเนี่ยอาจจะไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามะเร็งเนี่ยก็เจอได้นะคะเวลาที่บางคนเนี่ยเป็นมะเร็งที่ไม่ถึงกับมะเร็งก็ได้บางคนเนี่ยเป็นเนื้องอกที่สมองนะคะมันไปต่อมใต้สมองมันไปกดขั้วประสาทตาคนไข้ก็จะไม่มีอาการอะไรเลยนอกจากอาการที่รู้สึกว่าการมองเห็นมันไม่ชัดแต่มันก็ไม่ได้ไม่ชัดมากมันแปลกๆมันเป็นเสียลานสายตาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมาตรวจเจอลานสายตาเสียพอทำออกมาลักษณะของลานสายตาเป็นแพทเทิร์นของเนื้องอกในต่อมใต้สมองได้อย่างเงี้ยค่ะคนเราเนี่ยช่วงอายุต่างๆเนี่ยเราจะมีปัญหาสายตาอะไรบ้างครับแบ่งเป็น3ช่วงอายุแล้วกันนะคะคือช่วงเด็กเลยก็คือก่อนวัยรุ่นนะคะประมาณสักกี่ขวบดีครับจะสักประมาณ15ก็ได้คือต่ำกว่า15 ปีนะคะเนาะแล้วก็เป็นอายุตั้งแต่เริ่มเป็นวัยรุ่นวัยทำงานไปก็อาจจะอายุประมาณ15ถึง45อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อายุที่เริ่มมีความเสื่อมละก็คืออาจจะมากกว่า45 ปีขึ้นไป40-45 ปีขึ้นไปนะคะก็จะแบ่งเป็นปัญหาโรคตาที่แตกต่างกันนะคะอย่างถ้าเป็นในวัยเด็กนะคะก่อน15 ปีเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาส่วนใหญ่เลยแล้วกันเป็นเรื่องของสายตานะคะไม่ใช่แค่สายตาสั้นนะคะเด็กมีปัญหาสายตายาวแต่จะไม่ได้ยาวเหมือนมองใกล้ไม่ชัดนะคะคือสายตายาวเขาจะยาวแบบไม่ชัดทางใกล้และไกลมันเป็นลักษณะสายตายาวที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดพวกนี้เขาจะมองไม่เห็นใกล้ไกลไม่เห็นเลยนะคะซึ่งเด็กเวลาสายตายาวเนี่ยมันยาวได้แบบ800 1,000เลยได้เลยใช่ๆมันยาวแบบนั้นเลยมันจะไม่เหมือนผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของสายตามันในเด็กเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ต้องคอนเซิร์นมากกว่าสายตาในผู้ใหญ่เราก็แค่มองไม่ชัดแต่ว่าปัญหาสายตาในเด็กเวลาที่เด็กมองไม่ชัดเนี่ยมันเกิดผลกระทบต่อการพัฒนาการหลายคนเคยได้ยินว่าตาขี้เกียจในเด็กอย่างเงี้ยนะคะตาขี้เกียจมันคืออะไรครับตาขี้เกียจคืออะไรไม่ใช่ว่าขี้เกียจลืมตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือตาขี้เกียจเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องอธิบายเริ่มต้นเรื่องของการพัฒนาการของการมองเห็นในเด็กก่อนปกติเนี่ยสมองเรามันมีจุดที่
ประมวลผลเกี่ยวกับการมองเห็นหรืออยู่ด้านหลังใช่ไหมคะแต่ว่าสมองตรงนี้จะพัฒนาได้มันต้องมีภาพจากดวงตาเนี่ยส่งไปถึงสมองถึงจะพัฒนาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตาข้างนึงเราเกิดมองไม่ชัดภาพที่คมชัดที่จะไปกระตุ้นสมองให้พัฒนาเนี่ยมันไม่ได้มันไม่มีเพราะฉะนั้นสมองในพาร์ทนั้นน่ะมันจะไม่ได้ถูกพัฒนาใช่มันไม่ได้รับสัญญาณมาไม่เคยเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการเติบโตของสมองเนี่ยในช่วงเด็กๆเนี่ยมันจะเติบโตอยู่ช่วงนึงแล้วมันจะหยุดเติบโตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลังจากนั้นเนี่ยตาเราเริ่มมองเห็นแล้วเงี้ยแต่สมองแบบไม่รับแล้วมันจะทำให้ถึงแม้อีกหน่อยเราจะแก้ไขเห็นภาพชัดใส่แว่นชัดแล้วเนี่ยแต่สมองเขาไม่รู้จักแล้วอะมันก็จะทำให้มันไม่มีประโยชน์ถึงเราจะแก้ไขสายตาเขาในตอนนั้นใส่แว่นแล้วในตอนนั้นเนี่ยสมองไม่พัฒนาเขาก็ยังมองเห็นไม่ชัดอยู่ดีอันนี้คือโรคตาขี้เกียจมันส่งผลกระทบต่อเด็กยังไงถ้าเขาไม่ได้รักษาครับเรื่องตาขี้เกียจเนี่ยครับสำคัญมากๆนะคะถ้าลูกหมอกลัวมากเลยไม่อยากให้เป็นตาขี้เกียจมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับใช่มันเกิดขึ้นมันเหมือนว่าโอเคการรักษาตาขี้เกียจในเด็กเนี่ยเราต้องรักษามันมีจุดอายุที่ต้องรักษาก่อนปกติเราจะตัดประมาณ8 ขวบถ้าตาขี้เกียจเนี่ยได้รับการรักษาก่อน8 ขวบเนี่ยการรักษาได้ผลดีดีแต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่รักษานะแต่ว่าเราก็จะรักษาแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะดีกลับขึ้นมาได้เนี่ยไม่ได้เต็มที่แต่ก็ต้องรักษานะคะแต่ถ้าเกิดอายุเยอะแล้วอ่ะจะมารักษาเราไม่ต้องรักษาแล้วค่ะ ตอนนี้คือมันไม่มีประโยชน์แล้วใช่มันทำให้การพัฒนาการของเด็กมันช้าลงด้วยใช่ไหมครับแน่นอนทางสายตานะคะแล้วก็แทนที่เราอุตส่าห์คลอดลูกมามีลูกตาดี2 ข้างเลยแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นตาขี้เกียจอ่ะมันเหมือนเขาสูญเสียการมองเห็นไปข้างนึงนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่เด็กจะต้องตรวจตาเพราะว่าเขาไม่บอกเรานะเขาเกิดมาเขาก็คิดว่านี่ชัดแล้วอ่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสังเกตแล้วก็พาไปตรวจว่ามีปัญหาหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นขยับขึ้นมาเนี่ยเป็นช่วงของวัยรุ่นเมื่อกี้ที่เราพูดกันนะครับตั้งแต่มากกว่า15 ปีจนถึง45 ปีเนี่ยเราจะเจอปัญหาอะไรได้บ้างครับปัญหาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ต่อเนื่องมาจากเด็กเลยนะคะก็คือเรื่องของสายตาเหมือนกันนะคะแต่ว่าสายตาตอนโตเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องไปกังวลอะไรมากเรื่องตาขี้เกียจแล้วเป็นก็เป็นไปแล้วไม่เป็นก็ไม่เป็นแล้วแต่ว่าเรื่องสายตาเนี่ยด้วยความที่คนมีปัญหาเรื่องสายตาเยอะแต่ปัจจุบันคนไม่ค่อยชอบใส่แว่นกันเนาะก็จะใส่คอนแทคเลนส์ใส่ครับใช่ไหมคะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยแหละจะเป็นการทำร้ายดวงตาต้องบอกเลยนะการใส่คอนแทคเลนส์เป็นการทำร้ายดวงตานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโรคอื่นๆที่เกิดจากการใส่คอนแทคเลนส์เป็นคอนแทคเลนส์ related disease นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เรามีปัญหาแล้วคอนแทคเลนส์เนี่ยไม่ได้เกิดปัญหาแค่ไม่กี่อย่างนะเกิดปัญหาหลายอย่างด้วยใช่เกิดปัญหาหลายอย่างด้วยนะคะจริงๆหมอตาไม่ค่อยถูกกับคอนแทคเลนส์เท่าไหร่โอเคแล้วถ้าสำหรับคนสูงอายุอะครับมากกว่า45 ปีเป็นต้นไปเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านสายตาอะไรบ้างครับถ้าตั้งแต่เนี่ย40-45 ปีขึ้นไปเนี่ยโรคที่เกิดจากดวงตาก็จะเป็นโรคของความเสื่อมละนะคะโรคของความเสื่อมก็อายุด้วยการใช้งานที่เราใช้มานานหลายปีเราไม่ได้ดูแลเนี่ยก็จะเกิดความเสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆเป็นโรคจากความเสื่อมก็จะเป็นพวกโรคต้อกระจกจุดรับภาพเสื่อมเรื่องของปัญหากระจกตาอะไรก็ตามที่เป็นโรคเกี่ยวกับความเสื่อมซึ่งถ้าระหว่างทางในช่วงชีวิตวัยรุ่นการทำงานของเราเนี่ยดูแลดีเนี่ยมันจะทำให้ความเสื่อมของช่วงเนี้ยน้อยลงณปัจจุบัน 30% ของประชากรโลกสายตาสั้นและในปี 2050 เนี่ย 50% ของคนทั้งโลกเนี่ยจะมีสายตาสั้นและทวีปที่หนักมากที่สุดเนี่ยคือทวีปของเราเอเชียนั่นเองครับหมอลินว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับอันนี้ขอถามนิดนึงคือจริงๆ 30% ปัจจุบันนี้อันนี้เริ่มไม่ชัวร์แล้วนะว่าเลขนี้เอามาจากไหนคือจริงๆมันค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายเนาะแต่จริงๆอาจจะมากกว่านั้นนะมากกว่านั้นนะเคยเซอร์เวย์ในโรงพยาบาลนะ60% ใส่แว่นนะใส่คอนแทคเลนส์หรือแว่นนะจริงๆคือจริงๆไม่รู้อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะนะเพราะว่าการศึกษามันก็มีแวรี่เนาะเพราะฉะนั้นบอกว่าอนาคต 50% เป็นสายตาสั้นก็อาจจะแบบก็ไม่ต้องน่าตกใจมันน่าตกใจแต่ตอนนี้แล้วว่าคนปัญหาสายตาสั้นค่อนข้างเยอะมากใช่ไหมคะต้องบอกว่าแต่แนวโน้มมันจะมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดสายตาสั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของที่เป็นการศึกษาเลยที่มีผลต่อว่าอะไรที่ทำให้สายตาสั้นเนี่ยจริงๆส่วนมากเลยก็คือพันธุกรรมพันธุกรรมเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เลยสังเกตว่าถ้าพ่อหรือแม่สายตาสั้นเนี่ยลูกก็จะสายตาสั้นนะคะอันนี้เป็นพันธุกรรมซะส่วนใหญ่เลยนะคะแต่มันก็จะมีปัจจัยภายนอกที่มีผลที่จะทำให้สายตาสั้นเนี่ยมากขึ้นนะคะก็จะเช่นเรื่องของ activity ของเด็กนะคะเรื่องของการมี activity outdoor นะคะอาจจะด้วยสมัยก่อนเราวิ่งเล่นกันมากกว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการอยู่ใน
เอาอย่างนี้คือ outdoor activity เราลดลงเราอยู่กับหน้าจอกับคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือมากยิ่งขึ้นถูกต้องค่ะแล้วก็เด็กอาจจะขยันขึ้นนะใช้หนังสืออ่านหนังสือใช้ระยะใกล้ใช้สายตาระยะใกล้เนี่ยมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสาเหตุอีกอันนึงเรื่องของทำให้มีปัญหาสายตาสั้นซึ่งคนเอเชียทั้งเรื่องของทั้งพฤติกรรมก็คนตะวันตกเด็กก็จะใช้ outdoor แต่เราเรียนเก่ง outdoor คนเอเชียเราเรียนเก่งอ่านหนังสือใช่ค่ะเด็กเราก็จะขยันเนาะแข่งขันสูงอะไรเงี้ยเราก็จะใช้สายตาระยะใกล้เยอะกว่าด้วยแล้วก็เรื่องของกรรมพันธุ์ก็มีส่วนของคนเอเชียก็จะสายตาสั้นเยอะกว่าแล้วคราวนี้ถ้าเรามีสายตาสั้นเรียบร้อยแล้วครับมันมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เราชะลอการมีสายตาสั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือย้อนกลับไปได้ไหมครับหรือมันมีการexercise สายตายังไงบ้างที่ทำให้เราเนี่ยชะลอการเสื่อมของการที่จะเป็นโรคสายตาสั้นมากยิ่งขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยการที่ชะลอสายตาสั้นส่วนใหญ่เราจะพูดถึงในเด็กเพราะว่าเด็กๆสายตาสั้นมันสั้นขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มีงานวิจัยเลยว่าช่วยชะลอเรื่องของสายตาสั้นเลยก็คือการให้มีเพิ่ม outdoor activity มากขึ้นนะคะแล้วก็ลดการใช้จอเด็กๆเนาะอันนี้ก็รณรงค์กันอยู่แต่ถ้าเกิดมาพบจากสูแพทย์เด็กเนี่ยก็จะมีเรื่องของยาที่หยอดเพื่อที่จะชะลอสายตาโดยยาเนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือลดการเพ่งนะคะเด็กเวลาหยอดยาอยู่มองใกล้จะไม่ชัดเขาก็จะไม่ค่อยใช้สายตาเยอะแล้วก็ชะลอการยืดของลูกตาเวลาที่ลูกตายืดเร็วโตมันก็จะไม่สายตาสั้นเยอะอย่างเงี้ยก็จะช่วยชะลอการยืดอันนี้ก็พบว่ามีงานวิจัยบอกได้ว่ามันช่วยนะคะเด็กสมัยนี้เนี่ยอนุบาลก็ใส่แว่นกันแล้วในประเทศจีนเนี่ยพบว่าเด็กใส่แว่นถึง 52% เลยทีเดียวอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นจากสาเหตุอะไรบ้างอะครับจากการที่มากขึ้นใช่ไหมคะใช่ครับจริงๆอะเด็กสายตาสั้นเยอะแต่เด็กอนุบาลใส่แว่นเนี่ยต้องบอกว่าผู้ปกครองเขาเก่งนะเขาสังเกตลูกนะไม่ได้แปลว่าอนุบาลเราไม่มีปัญหาสายตานะแต่อาจจะยังไม่รู้ไม่ได้ตรวจมากกว่าแต่ว่าถ้าเด็กอนุบาลแล้วใส่สายตาเยอะแสดงว่าทางประเทศเขาจะมีการเชิงรุกเข้าไปหรือรณรงค์ให้ตรวจใช่ค่ะใช่รณรงค์ให้ตรวจด้วยอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วอย่างเด็กที่แบบอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งหรือไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาทางด้านสายตาอย่างเด็กอนุบาลเมื่อกี้ที่เราพูดมามันมีข้อสังเกตอะไรบ้างอะครับที่เฮ้ยเด็กคนนี้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยจะรู้ได้ไงว่าลูกของเขาเริ่มมีปัญหาทางด้านสายตาแล้วใช่ไหมคะจริงๆต้องสังเกตต้องบอกต้องสังเกตนะถ้าเกิดจะสังเกตเองนะไม่ได้ให้หมอช่วยสังเกตอยากสังเกตเองที่บ้านนะก็คือว่าก็จะเป็นเรื่องของเวลาเขาใช้สายตาเนี่ยเขาก็จะแบบมีการเอียงศีรษะในเด็กที่มีปกติสายตาสั้นเขาจะมีสายตาเอียงอยู่ด้วยเวลาเขาจะต้องหาแบบมุมที่เขาชัดอะเขาจะต้องแบบมีการมองนะคะหรือเวลาที่เขามองอะไรเขาจะเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างที่ดูทีวีไม่ชัดเขาก็จะเดินเข้าไปเพื่อที่จะมองอะไรที่ใกล้ๆนะคะหรือเด็กอาจจะไม่ค่อยสนใจอย่างสมมติบางคนแบบนั่งเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ระยะไกลเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยสนใจอะค่ะพวกเนี้ยมันต้องอาศัยการสังเกตยิ่งเด็กเล็กมากๆก็จะสังเกตค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็ต้องตรวจเลยก็ต้องพามาตรวจเลยหรือจริงๆแล้วถึงไม่มีอาการอะไรเลยเดี๋ยวนี้เด็กอายุประมาณแบบ 3-4 ขวบก็สามารถที่จะตรวจสายตาได้แล้วคือคราวนี้อย่างหมอหลินก็จะแนะนำว่าเราเด็กเนี่ยอายุกี่ขวบเริ่มกี่ขวบแล้วถึงมาหาหมอตามาดูตาว่าปกติดีไหมครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเด็กตรวจตาได้ตั้งแต่แรกเกิดนะแต่ว่าปกติเนี่ยเบื้องต้นเลยแรกเกิดเลยเพิ่งคลอดเลยก็จะมีการตรวจเบื้องต้นและละภายนอกนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละอายุช่วงอายุเลยตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6 เดือนนะคะก็มีการตรวจตาได้แหละหมอก็จะมีการตรวจว่าวัยเนี้ยเขาตรวจอะไรได้บ้างตรวจส่องดูว่าก็เลนตาใสไหมมีขุ่นมีต้อกระจกตั้งแต่เด็กไหมหรือว่าลักษณะตาที่เห็นว่ามีความผิดปกติอะไรพอตรวจได้แล้วเด็กม่านตาเขารับแสงได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วว่าพอหลังจาก6 เดือนขึ้นไปนะคะเราก็จะเริ่มตรวจว่าตาเราตรงไหมมีลักษณะตาเขไหมเพราะเด็กบางคนเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีอาการแบบตาเขออกมาซึ่งเป็นตัวบอกว่าแสดงว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของการมองเห็นแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเป็นช่วงอายุนะคะสามารถตรวจได้เลยแต่ถ้ารู้สึกว่าลูกเราก็ปกติดีนะยังไม่ได้เห็นความผิดปกติอะไรตายังไม่เอียงหน้ายังไม่เอียงยังดูปกติดีเนี่ยอย่างน้อยหมอว่าประมาณ 3-4 ขวบเขาเริ่มทำ
ตรวจได้ค่อนข้างละเอียดแล้วเด็ก 3-4 ขวบนี้ตรวจตาได้เริ่มละเอียดแล้วก็วัดสายตาได้แล้วว่ามันปกติหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลายๆคนถ้ามีลูกแล้วกันนะครับเนาะถ้าคุณคิดว่าลูกคุณปกตินะครับเนาะก็ช่วงอายุประมาณ 3-4 ขวบก็ให้ไปหาหมอตาแล้วกันไปดูหน่อยว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอย่างเมื่อกี้ที่หมอลินพูดมาบอกว่าเรื่องการคนเอเชียของเรามันมีปัญหาของทางด้านสายตามากยิ่งขึ้นหรือสายตาสั้นมากขึ้นเพราะเราส่วนมากอยู่แต่หน้าจอเนาะเราเป็นเด็กเก่งเราเป็นเด็กเรียนถูกไหมครับเนาะผมก็ไปนั่งอ่านวิจัยมาเหมือนกันเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทำที่ไต้หวันเขาบอกว่าเขาอยากให้เด็กเนี่ยลองไปใช้ชีวิตข้างนอกคือทำกิจกรรมเหมือน physical activity อ่ะข้างนอกอย่างน้อยวันละ2 ชั่วโมงมันจะช่วยลดการเป็นสายตาได้ไหมปรากฏว่าทำงานวิจัยเนี้ยประมาณทั้งหมดเกือบ10 ปีเด็กทั้งหมด 15,000 คนเนี่ยสายตาของสายตาสั้นอ่ะลดจาก 15% เหลือ 7% เพราะคุณเอาไปใช้คุณใช้ชีวิตข้างนอกมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่อยู่กับสิ่งหน้าจอเท่านั้นเองใช่อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่า outdoor activity เนี่ยมันช่วยเรื่องของสายตาสั้นในเด็กแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นก็ให้เด็กออกไปเล่นต้องตรวจจริงๆมันก็เล็กหมายถึงว่าด้วยเราต้องตรวจด้วยเพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องของพันธุกรรมอีกที่เป็นส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็อย่างจริงๆเด็กเริ่มอ่านอย่างหมอเองลูก2 ขวบก็ไปอ่านเลขชาร์ตละพอเขาเริ่มรู้ตัวเลขได้จริงๆไม่จำเป็นต้องรู้ตัวเลขได้มันมีการอ่านเลขที่เป็นสัญลักษณ์เป็นรูปอะสามารถเขาอ่านได้เลยได้จริงๆก็ตรวจตั้งแต่แบบได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าอย่างผู้ใหญ่อะครับที่มีปัญหาของทางด้านสายตาสั้นเนี่ยสามารถย้อนกลับให้มันเป็นปกติเหมือนเดิมได้ไหมครับไม่ได้หรอกสั้นแล้วสั้นเลยมีแต่สั้นมากขึ้นทำยังไงไม่ให้สั้นมากขึ้นมากกว่าแล้วคนนี้ผมเคยได้ยินมาหลายคนบอกว่าตอนนี้สั้นไปแล้วไม่เป็นไรรอแก่เลยเดี๋ยวมันยาวมันจะบาลานซ์กันสั้นเสร็จปุ๊บยาวเดี๋ยวมันจะพอดีกันพอดีอันนี้จริงไหมครับไม่จริง จริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเขาไม่สับสนนะแต่ประเทศเรามันใช้คำว่าสายตายาวเหมือนกันแต่จริงแล้วมันคนละโรคกันเลยสายตายาวที่บอกเป็นตั้งแต่เด็กสายตายาวที่เป็นมาแต่กำเนิดอันนี้สายตายาวจริงนะคะพอมันยาวลดลงอ่ะมันได้ในเด็กแต่ว่าเวลาที่เราอ่านใกล้ไม่ชัดไอ้สายตายาวตามอายุจริงๆแล้วในภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นคนละโรคกันเลยคือ presbyopia แต่ว่าสายตายาวที่เป็นแต่กำเนิดเขาเรียกว่า hyperopia จริงๆมันคนละโรคกันเลยแต่ว่าคนไทยใช้ว่ายาวมันเลยทำให้พวกเราเนี่ยสับสนกันเองเวลาใช้คำว่าสายตายาวจากสุแพทย์เองก็จะอธิบายคนไข้ก็ต้องบอกสายตายาวตามวัยอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยสายตายาวที่เราเกริ่นเรื่องanatomy ของตาไปเบื้องต้นก็คือเวลาสายตายาวเนี่ยมันเกิดจากเลนส์ที่ปกติมันโฟกัสได้เวลาเราจะมองใกล้เราก็จะแบบโฟกัสขึ้นมาให้มันใกล้มากขึ้นใช่ไหมมันเสียฟังก์ชันนี้มองไกลๆชัดอยู่แต่พอใกล้แบบเพ่งไม่ค่อยได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรียกว่าสายตายาวตามวัยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่สายตาสั้นอยู่แล้วอ่ะมันอีกหน่อยยาวมันก็ไม่ได้ชดเชยกันมันก็กลายเป็นว่าไกลก็ไม่ชัดอาจจะใกล้มากก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันใช่ค่ะทีนี้พอเรามีปัญหาทางด้านสายตาอย่างเช่นสายตาสั้นเนี่ยครับหลายๆคนอย่างแรกที่ต้องทำคือไปตัดแว่นนะครับเนาะแล้วก็ร้านแว่นเดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากแล้วเราก็ซื้อแว่นมาใส่แว่นตาที่ช่วยกรองแสงสีฟ้ามันช่วยได้จริงไหมหรือเป็นแค่การตลาดนะครับเขาก็เชื่อว่าแสงจอทีวีใช่ไหมจอโทรทัศน์จอคอมมันจะมีแสงเขาเรียกว่าบลูไลท์ใช่ไหมเขารู้สึกว่าบลูไลท์มันอันตรายต่อดวงตาใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยบลูไลท์ถามว่าแสงพวก UV บลูไลท์เนี่ยมันอันตรายต่อดวงตาแต่ว่ามันต้องปริมาณมากๆพอสมควรซึ่งปกติพวกจอพวกนี้มันไม่ได้เยอะมากค่ะจริงๆถามว่ามันช่วยไหมเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่จะบอกว่ามันจริงๆมันไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่ส่วนใหญ่ปัญหาเรื่องบลูไลท์เนี่ยมันจะมีผลในเรื่องการหลับนอนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าถ้าจะทำอันตรายต่อดวงตาเลยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีผลขนาดนั้นค่ะแล้วเวลาเราเลือกแว่นอย่างนั้นเลือกแค่แว่นธรรมดาก็พอแล้วถูกไหมครับไม่จำเป็นต้องไปแบบตัดสีนู่นสัตว์นี่ตัดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็เป็นความเชื่อบางคนก็คิดว่ามันสบายตาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าถ้าไม่ใส่แล้วมันจะอันตรายต่อดวงตาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ค่ะครับแล้วอย่างนี้ห้ามจ้องไปที่พระอาทิตย์มันจะทำให้เราตาบอดมันขนาดนั้นเลยเหรอครับอันนี้จริงนะเพราะอะไรอะครับจริงนะก็ปกติเนี่ยดวงอาทิตย์มันมีแสงทุกอันเลยเนาะUV ทั้งแสงสีครบทุกสีมี UV มีแบบโอ้โหอัลตราไวโอเลต A B C อันตรายได้หมดเลยนะคะซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยโอ้โหอันนี้มาจริงแสงแบบหนักจริงนะคะเพราะฉะนั้นแต่ปกติคนเรามันไม่ค่อยจะจ้องพระอาทิตย์โดยตรงอยู่แล้วยกเว้นที่จะเจอก็คือเวลาเรามองพวกสุริยุปราคาจริงๆบลูไลท์แว่นบลูไลท์ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันถ้าจะเจอระดับนั้นนะคะอันตรายถามว่าอันตรายยังไงลองนึกภาพเหมือนเราเอาแว่นขยายนึกภาพที่เราเอาแว่นขยายแล้วไปร่วมแสงดวงอาทิตย์แล้วส่องให้เกิดไฟลุกไหม้เลนตาเราก็คือแว่นขยายคือไหม้อย่างนั้นมันก็สามารถจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดเรามองโดยตรงเราจะเห็นเวลาตรวจเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจุดรับภาพมันจะแบบเป็นจุดแบบเบิร์น
เบิร์นเลยค่ะแล้วก็ทำให้เรามองเห็นตรงกลางเนี่ยแบบมืดไปเลยเพราะฉะนั้นอันนี้จริงอย่าไปมองจริงจริง อย่า ค่ะ ไปม จ อ ริ ง งใช่ถ้าใครเผลอมองนะคะก็ต้องรีบเลยรีบหยุดแล้วก็มาพบจักษุแพทย์ก็จะตรวจดูว่ามันเกิดจากอะไรมันอันตรายแค่ไหนบางส่วนรีเวิร์สแบบสามารถที่จะกลับมาดีขึ้นได้แต่บางคนก็คือเป็นจุดดำๆตรงกลางแบบถาวรก็มีคราวนี้หลายๆคนเนี่ยพอใส่แว่นไปแล้วอยากดูดีขึ้นก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นใส่คอนแทคเลนส์แทนนะครับใครจะไปคิดใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยทำให้ตาบอดได้อันเนี้ยมันต้องดูแลยังไงหรือเราเลือกคอนแทคเลนส์ยังไงอะครับคอนแทคเลนส์นี่แบบต้องอธิบายกันพอสมควรเลยอยากให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วปัญหาคอนแทคเลนส์มันเป็นปัญหาที่มันเริ่มยังไงก่อนดีครับมันคือมันช่วยให้เรามองเห็นได้ดีมันช่วยเรามองเห็นได้ดีแต่มันทำร้ายดวงตาเราด้วยนะคะอธิบายว่าปกติแล้วเนี่ยกระจกตาเราเนี่ยกระจกตาเราด้านนอกเนี่ยอันเนี้ยมันใสเนาะการใส่คอนแทคเลนส์ก็คือไปแปะอยู่ข้างในเนาะซึ่งกระจกตาเราเนี่ยปกติมันรับออกซิเจนจากอากาศไม่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงมันรับออกซิเจนจากอากาศโดยตรงนะคะเวลาที่เราใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปเนี่ยตอนนั้นน่ะมันขาดออกซิเจนนะมันได้รับออกซิเจนลดลงนะคะถ้าเราใส่นานๆเนี่ยมันก็จะขาดออกซิเจนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่กระจกตาขาดออกซิเจนเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะที่กระจกตาบวมด้วยนะคะยิ่งถ้าใส่เป็นเวลานานๆใส่มานานแล้วพวกนี้ก็จะทำให้เริ่มมีเส้นเลือดเข้ามาเลี้ยงที่กระจกตาสังเกตว่าคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นานบ่อยๆพวกนี้เราจะเริ่มเห็นขอบตาดำตรงเนี้ยมันจะเริ่มแบบแดงๆมีเส้นเลือดเข้ามานะคะเส้นเลือดพวกนี้เวลาเข้ามาแล้วมันไม่กลับไปอีกนะมันก็เวลาหมอตรวจผ่านกล้องก็คือมันจะเห็นเลยว่ามันมีเส้นเลือดแบบเห็นเลยว่าเข้ามาดูเลยใส่คอนแทคเห็นเลยตานี้ใส่คอนแทคเลนส์ใช่แล้วก็อันนี้คือเรื่องการขาดออกซิเจนนะคะแล้วก็จะทำให้ตาแห้งลักษณะแพทเทิร์นเวลาตาแห้งของการใส่คอนแทคเลนส์นี่คือดูออกเลยจากดูผ่านกล้องนะคะแล้วก็เรื่องปัญหาคอนแทคเลนส์อื่นอีกก็คือจะเป็นเรื่องของการแพ้คอนแทคเลนส์ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่าแพ้คอนแทคเลนส์ไม่เคยใส่ตาแดงอะไรอย่างเงี้ยหรอครับไม่เลยคือเวลาการใส่คอนแทคเลนส์โดยเฉพาะพวกใส่แบบรายเดือนพวกเนี้ยมันต้องมีการล้างใช่ไหมคะแล้วบางทีเราอาจจะล้างไม่ดีพอหรืออะไรพวกนี้มันก็จะทำให้มีโปรตีนเนี่ยไปแบบสะสมหมักหมมอย่างนี้ดีกว่าหมักหมมอยู่ที่คอนแทคเลนส์นะคะเวลาเราใส่ไปโปรตีนพวกนี้มันจะกระตุ้นการแพ้เวลาแพ้เนี่ยตัวคนใส่เองไม่ค่อยรู้สึกคันๆนิดหน่อยหรือว่าใส่นานไม่ค่อยได้เคืองตาแต่เวลาหมอแบบพลิกเปลือกตาดูด้านในมันจะเห็นเป็นแบบเป็นตุ่มอะเป็นตุ่มภูมิแพ้อะถ้าเป็นระดับเริ่มก็เล็กใหญ่ๆก็แบบใหญ่มากเลยพวกนี้อันตรายเพราะว่ามันจะไปขูดกระจกตาทำให้กระจกตาเนี่ยเป็นแผลได้นะคะก็น่ากลัวเหมือนกันถ้าเห็นแบบนี้ก็คือถ้าเกิดหมอเจอคนที่แบบเป็นแบบนี้จะบอกเลยว่าคุณหมดสิทธิ์ใส่คอนแทคเลนส์แล้วค่ะก็คือไม่ควรใส่อีกต่อไปแล้วต้องกลับไปใส่แว่นตาหรือแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นแต่จริงๆแล้วที่น่ากลัวที่สุดเอาไว้สุดท้ายคือการติดเชื้ออันเนี้ยติดเชื้อนี่คือรุนแรงสุดในบรรดาทุกอันเลยทุกอันยังค่อยๆเป็นแต่การติดเชื้อนี่คือเกิดได้เลยนะคะการติดเชื้อคอนแทคเลนส์เนี่ยคือหลายคนใส่คอนแทคเลนส์แต่ไม่รู้ว่าเราต้องดีลกับมันยังไงนะบางคนไม่รู้ว่าคอนแทคเลนส์ห้ามใส่นอนบางคนไม่รู้ว่าห้ามใส่คอนแทคเลนส์ว่ายน้ำสาดน้ำเล่นสาดน้ำสงกรานต์อย่างเงี้ยสาดน้ำเข้ามานะคะหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์อาบน้ำหรือว่าบางคนอาจจะใส่คอนแทคเลนส์แบบที่ใส่ระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนานด้วยอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนยังใช้น้ำเกลือแช่คอนแทคเลนส์อยู่เลยไม่รู้ว่าการที่จะแคร์หรือดูแลคอนแทคเลนส์เนี่ยมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้ามันมีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆรุนแรงตาบอดได้เลยอันเนี้ยตาบอดได้เลยเล่าให้ฟังเคยมีแบบตรวจคนไข้คนนึงแล้วก็เป็นน้องแบบนักศึกษาผู้หญิงหน้าตาน่ารักเฉียขาวๆนะคะก็มาตรวจตาก็เราก็เห็นว่าทำไมข้างนึงมันเหมือนบอดอะหน้าดูไม่ออกนะน่ารักสวยงามแต่ข้างนึงมันแบบมันมองเห็นระดับต่ำมากเข้าเกณฑ์ตาบอดอะก็มองไม่เห็นพอส่องกล้องดูเห็นเลยว่าเป็นแบบเป็นแผลเป็นที่กระจกตาแบบขาวไปหมดเลยปื้นเลยแต่ดูกันมองหน้าดูไม่ออกนะก็คือน้องเคยใส่คอนแทคเลนส์แล้วกระจกตาติดเชื้อนะคะพวกเนี้ยเป็นแบบนี้เลยน่าสงสารมากเหมือนตาข้างเดียวอ่ะใช่ค่ะแล้วมันเป็นโรคที่เป็นในเด็กวัยรุ่นกันเยอะอ่ะเพราะเขาใส่คอนแทคเลนส์กันอันตรายสุดอันนี้แต่ถ้าจำเป็นต้องใส่จริงจะเลือกยังไงดีครับใช่คอนแทคเลนส์เนี่ยปกติมันก็มีวิธีการเลือกจริงๆแล้วว่าถ้าใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกเลยนะไม่รู้ว่าจิมมี่เคยแบบตรวจไหมครั้งแรกหรือว่าซื้อมาใส่เลยครั้งแรกของการใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกไปตรวจก่อนครับแล้วก็เพราะไม่กล้าใส่คอนแทคให้หมอสอนวิธีใช่ไหมคะสอนการใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เลือกคอนแทคเลนส์เลยก็คือว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยจริงๆมันมีความโค้งที่
รู้จักเบสเคิร์ฟของคอนแทคเลนส์ไหม BC ที่อยู่ตามแบบกล่องอะ ไม่เคยเห็นว่าลองกลับไปดูคอนแทคเลนส์จะมีค่า BC เขาเรียก base curve ก็คือเป็นความโค้งของคอนแทคเลนส์ซึ่งมันมีหลายเบอร์ในท้องตลาดนะคะซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยเราอาจจะต้องลองวัดดูก่อนว่าความโค้งของกระจกตาเนี่ยเราเท่าไหร่เราจะได้เลือกอันที่เหมาะ คอน ส แท ม คเล กับ นส์ เรา ที่มันเหมาะสมกับเราเพราะว่าถ้า base curve ที่โค้งมากกว่ากระจกตาใส่แล้วมันจะแน่นไปกระจกตาก็จะขาดออกซิเจนเยอะหรือว่าถ้าคนเลือกที่ base curve มันแบนกระจกตาเราโค้งกว่าคอนแทคเลนส์มันก็จะทำให้เราใส่แล้วหลวมหลุดใส่แล้วหลุดนะบางทีใส่เปลี่ยนยี่ห้อหลุดใส่ยี่ห้อได้มันแน่นอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือต้องเลือกเราต้องรู้ว่าเราอ่ะซื้อคอนแทคเลนส์เบสเคิร์ฟอ่ะเท่าไหร่ถึงจะเหมาะกับเรานะคะค่าสายตานี่ก็อีกเรื่องนึงสองก็คือเราอาจจะต้องเลือกกลุ่มที่เป็นที่มีค่าออกซิเจนผ่านได้เยอะก็คือ DK มีเหมือนกันในคอนแทคเลนส์เขาจะเขียนค่า DK นะคะก็คือการผ่านของออกซิเจนยิ่งสูงยิ่งดีนะคะหรือว่าเลือกกลุ่มที่เป็นซิลิโคนไฮโดรเจลพวกนี้ก็จะมีค่า DK สูงอยู่แล้วมันก็จะผ่านได้ดีก็จะทำให้เวลาเราใส่เนี่ยกระจกตาขาดออกซิเจนเนี่ยน้อยลงนะคะอันนี้คือลักษณะการเลือกถามว่าอะไรดีกว่าระหว่างคอนแทคเลนส์รายวันรายเดือนรายปีเอารายวันแต่เปลืองหน่อยนะคะแต่ว่าเรื่องการติดเชื้อก็จะน้อยลงเลยเพราะว่าเราใส่เราทิ้งเรื่องแพ้ก็จะดีขึ้นด้วยมันจะไม่ค่อยแพ้อย่างขอประมาณ3ข้อห้ามละกันว่าคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยควรห้ามทำอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือห้ามใส่นอนกลัวติดเชื้อเลยบางคนก็คือใส่แค่นอนปุ๊บตื่นเช้ามาตาขี้ตาแบบติดเชื้อทันทีเลยอย่างเงี้ยเลยค่ะหนึ่งก็คือเรื่องของห้ามใส่นอนนะคะห้ามใส่เล่นน้ำนะคะแล้วก็ให้ล้างให้สะอาดห้ามแช่น้ำเกลืออย่างนี้ดีกว่าทำไมห้ามแช่น้ำเกลือหรือว่าห้ามใช้น้ำเกลือในการล้างคอนแทคเลนส์ห้ามใช้น้ำเกลือในการล้างเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำเกลือมันเป็นแค่แช่เองอะมันแค่เอาไปแช่มันไม่มีคุณสมบัติตัวน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการขจัดฆ่าเชื้อและขจัดคราบโปรตีนสกปรกอ่ะด้วยแต่น้ำเกลือมันไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยใช่ค่ะมันต้องล้างข้อต่อไปก็คือการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยไม่ควรใส่เกินวันละ8 ชั่วโมงถ้าทำได้แล้วถ้าผมว่าเราต้องแบบไปออกงานตอนเย็นด้วยทำข้างงานตอนเช้าด้วยแล้วมันใส่ระยะเวลานานมากเนี่ยต้องทำยังไงบ้างทำงานก็9 ชั่วโมงแล้วเนาะเวลาทำงานไม่รวมเดินทางกลับบ้านใช่ไหมคะจริงๆก็อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเวลาที่เขาบอกว่ามันเหมาะสมอ่ะเพราะว่ากระจกตาเราจะได้ไม่แบบอันตรายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็ถ้าต้องใส่ที่นานกว่านั้นก็ที่บอกก็คือว่าให้เลือกที่มีออกซิเจนเนี่ยผ่านได้ดีนะคะแล้วก็ถ้าอาจจะถึงตอนเย็นเราอาจจะถอดพักสายตาใส่แว่นไปหรืออะไรแบบนี้ก็จะพอช่วยได้ก็ต้องให้รู้ว่าการที่เราใส่คอนแทคเลนส์นานๆเนี่ยมันไม่ดีต่อตาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อเราพร้อมที่จะถอดเมื่อไหร่ก็ถอดไปเถอะอย่างเงี้ยค่ะเตือนตัวเองตลอดเวลาใช่แต่ห้ามใส่นอนส่วนไหนรู้ไหมคะว่าคนกลุ่มไหนที่ชอบใส่แล้วหลับหมอ ไม่รู้นะไม่คนที่ไปทำอะไรแล้วชอบใส่แล้วหลับไปเมาเมาหลับ เราหลับตื่นเช้ามาไม่รู้เรื่องเลยใส่คอนแทคเลนส์อยู่เลยอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนั้นส่วนใหญ่ก็จะแอบบอกว่าถ้าจะไปดื่มกันต่ออะไรอย่างนี้ถอดคอนแทคเลนส์หน่อยแล้วเบื่อหลับไปจะได้แบบไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายนะคะก็คืออยากให้เลือกคอนแทคเลนส์ที่มีคุณภาพนะคะเราก็เห็นข่าวเนาะว่าแบบโอ้โหไปลุยตลาดอะไรไปลุยโกดังคอนแทคเลนส์เถื่อนอย่างเงี้ยนะคะไม่มีอย.อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ก็อันตรายเนาะขนาดเราใช้ของคุณภาพเนี่ยมีความเสี่ยงเยอะเลยมาเจอของไม่มีคุณภาพไม่มีอย.ผลิตเถื่อนพวกนี้นะคะก็กลัวเรื่องของการติดเชื้อหรืออะไรด้วยประมาณนั้นก็พยายามแล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงเวลาแบบเราดูสินค้าเฮ้ยอันนี้มันเป็นของแท้ของปลอมมันก็ดูบอกยากนะจริงๆก็ยอมรับว่าดูยากส่วนใหญ่จะเน้นให้ซื้อยี่ห้อกับร้านที่น่าเชื่อถือมากกว่านะคะประมาณนั้นดูราคาด้วยถ้ามันแบบโอ้โหมันถูกเกินมากมันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรแบบนี้ค่ะใช่สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาสายตาเราบอกไปแล้วว่าเรื่องการใส่แว่นไม่ชอบใส่แว่นมาใส่คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์ไม่ดีกับตาอีกคราวนี้ได้หลายๆคนไปทำเลสิกบางคนบอกว่าเฮ้ยไปทำเลสิกเนี่ยทำให้ตาแห้งแล้วกลับมีปัญหาขึ้นมาอีกอันนี้เนี่ยหมอหลินมีคำแนะนำยังไงบ้างครับเรื่องของการทำเลสิกจริงๆแล้วเนี่ยเลสิกก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสายตาแต่ว่าไม่ได้อยากใส่แว่นนะคะถามว่าเลสิกอันตรายไหมต้องบอกว่ากลุ่มคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมีความอันตรายมากกว่าคนที่ทำเลสิกกลุ่มคนใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้เจอหมอนะคะใส่เอง ดูแลกันเองนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำเลสิกเนี่ยหมอว่าปลอดภัยกว่าคอนแทคเลนส์เพราะว่ากลุ่มคนที่จะไปทำเลสิกเนี่ยต้องได้รับการตรวจตาก่อนเพราะฉะนั้นหมอจักษุแพทย์เนี่ยจะเลือกว่าเหมาะหรือไม่เหมาะวิธีไหนเหมาะทำได้ไหมมันไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ที่บอกเพราะฉะนั้นหมอจักษุแพทย์ก็จะมีการแบบคัดอยู่แล้วว่ากลุ่มนี้ทำแล้วปลอดภัยกลุ่มนี้ทำแล้วได้ผลดีเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยกว่าเพราะว่ามันมีการตรวจก่อนว่า
ตาเนี้ยมันเหมาะกับการทำหรือเปล่าแล้วขั้นตอนการทำเลสิกมันเป็นยังไงบ้างอะครับปัจจุบันการทำเลสิกเนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะคะคือเป็นเลสิกแบบดั้งเดิมเลยก็คือการทำแบบPRK จริงๆเลสิกมันเป็นการผ่าตัดแก้ไขสายตานะคะตั้งแต่แบบ PRK ก็เป็นแบบรุ่นแรกเลยที่ทำนะคะแต่ว่าโบราณแต่ก็ยังทำมาถึงปัจจุบันนี้เพราะมันมีข้อดีของมันอยู่นะคะแล้วก็จะมีการเป็นแบบผ่าตัดเลสิกแบบเปิดฝานะคะจนเอาเฟมโตเลเซอร์มาใช้ก็คือการทำเฟมโตเลสิกแล้วก็ปัจจุบันก็มีการใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะคะก็จะเป็นกลุ่ม Relax กลุ่ม Smile กลุ่ม Smile Pro อันนี้ก็จะใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยมันมีการพัฒนามาจนกระทั่งหลังล่าสุดเนี่ยการ Smile Pro เนี่ยสามารถที่จะโอ้โหด้วยแผลเนี่ยขนาดค่อนข้างเล็กมากเลยค่ะแบบ3มิลนะคะยิงเลเซอร์ไม่ถึง10วินาทีเสร็จแล้วใช่ยิงเลเซอร์แค่วินาทีทำเบ็ดเสร็จเนี่ยแบบเร็วมากรวดเร็วมากเลยนะคนไข้ยังไม่หายตื่นเต้นเลยอย่างเงี้ยก็แบบเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันพัฒนาไปดีมากถ้าได้รับการตรวจแล้วก็เหมาะสมว่าสมควรทำอันนี้ปลอดภัยค่ะแล้วจะบอกว่าการผ่าตัดเลสิกเป็นการผ่าตัดที่ไม่เจ็บคนจะกลัวไม่เจ็บมันไม่ใช่แบบด้วยมันไม่เจ็บด้วยอย่างนี้ต้องบอกแต่พอแบบทำเลสิกเป็นนานๆแล้วมันจะตาแห้งหรือว่าสายตามันจะกลับมาอีกไหมได้ไหมปกติคนที่จะผ่าตัดแก้ไขสายตาได้เนี่ยต้องมีสายตาที่ค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วอายุอาจจะต้องเกิน20นะคะสายตาเพิ่มขึ้นนะแต่ละปีคือต้องไม่มากไม่เกิน50อย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะมีการตรวจดูอยู่แล้วนะคะถามว่าทำแล้วมันจะกลับมาสั้นอีกไหมใช่ไหมคะจริงๆแล้วตัวการผ่าตัดเนี่ยมันก็แก้ไขแล้วแต่ว่าถ้าเรายังมีแบบโปรเกรสมีการสายตาสั้นที่มากขึ้นนิดๆหน่อยๆมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าถามว่าถ้าเราสั้นอยู่แบบหมอจิมสั้นเท่าไหร่น้องจิมสั้นเท่าไหร่800ใช่ไหมถ้าอยู่ๆเราเหลือ50เราโอเคไหมไม่กลัวไหมประมาณนั้นใช่ค่ะใช่จริงๆแล้วมันก็แก้ไขสายตาณตอนนั้นแล้วนะคะอันนี้ขอถามส่วนตัวแล้วกันคือน้องชายผมเป็นนักบินเขาก็ใส่แว่นคราวนี้เขาก็ไปยิงเลสิกมาเหมือนกันเขาเลยถามว่าคนที่เคยยิงไปแล้วยิงอีกได้เปล่าครับได้ถ้าต้องตรวจก่อนต้องตรวจก่อนถามว่าทำได้ถ้ามีกระจกตาที่เหลือเพียงพอใช่ค่ะสามารถทำได้แล้วก็มีคำถามอันนึงที่คนชอบถามเยอะมากเลยว่าใส่คอนแทคเลนส์จนตาแห้งมากแล้วจะมาทำเลสิกได้ไหมนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่ามีคนทำได้แล้วดีด้วยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นแห้งจากคอนแทคเลนส์เลยนะคะการที่พอเลิกใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่าต้องเตรียมตัวนะไม่ใช่แห้งพูดแล้วมาทำเลยนะคะคือถ้ามาปรึกษาจากสุแพทย์แล้วบอกว่าอยากจะแบบอยากจะทำเลสิกแต่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่มันแห้งมากเลยมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมารักษากันก่อนอาจจะเริ่มการถอดคอนแทคเลนส์แล้วก็รักษาเรื่องตาแห้งเสร็จแล้วเนี่ยบางทีการทำผ่าตัดเลสิกแก้ไขสายตาต่างๆช่วงแรกอาจจะแห้งขึ้นในช่วง6เดือนแรกเนี่ยหลังจากนั้นมันจะค่อยๆดีขึ้นสุดท้ายแล้วมีโอกาสที่อยู่ๆตาจะแห้งน้อยลงกว่าตอนสมัยใส่คอนแทคเลนส์ได้เพราะฉะนั้นก็ใครอยากสนใจที่อยากเปลี่ยนจากการใส่แว่นตาการใส่คอนแทคเลนส์อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งละกันแต่ก็ต้องไปศึกษาแพทย์ก่อนว่าคุณเนี่ยทำได้หรือเปล่าใช่ทำแล้วปลอดภัยไหมอะไรเพราะถ้าเกิดมันมาอยู่ในมือจักษุแพทย์แล้วเนี่ยก็คือมันก็ต้องปลอดภัยคอนแทคเลนส์ก็ไม่ใช่ไม่ปลอดภัยแต่ส่วนใหญ่ใส่กันเอง ใส่กันเองทุกวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหาของเรื่องตาแห้งหลายคนตาแห้งหยอดตาไปก็กลับมาแห้งอยู่ดีอันนี้เนี่ยเป็นเพราะเป็นโรคตาแห้งหรือเปล่าครับก็มีส่วนปกติแล้วเนี่ยอาการตาแห้งมันก็เกิดขึ้นได้นะอย่างช่วงนี้แบบมี PM 2.5 เนาะเราปกติดีก็อยู่ๆก็แบบคือตาแห้งได้อันนี้มันเป็นอาการของตาแห้งเนาะแต่ถ้าอาการนี้มันนานมันไม่ได้เป็นหายๆละมันต่อเนื่องไปอย่างเช่นสมมติ3เดือนขึ้นไปมันมีอาการแห้งอย่างต่อเนื่องนะคะอาการของตาแห้งก็อย่างเช่นแบบเคืองตาน้ำตาไหลเนาะพวกเนี้ยถ้าเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนานๆเนี่ยก็แสดงว่าน่าจะมีเป็นโรคตาแห้งแล้วซึ่งโรคตาแห้งเนี่ยนอกจากแค่อาการเบื้องต้นแล้วเนี่ยเวลาที่มาตรวจเนี่ยก็จะมีการแบบเห็นเราสามารถตรวจค่าต่างๆของน้ำตาเช่นการระเหยของน้ำตาปริมาณน้ำตาส่วนประกอบคุณภาพของน้ำตาอันนี้ก็เป็นการช่วยเสริมเนี่ยคุณเป็นโรคตาแห้งแล้ววิธีการรักษามันทำยังไงบ้างครับก็จริงๆต้องขึ้นกับสาเหตุนะคะใช่จริงๆแล้วเนี่ยคนตาแห้งส่วนใหญ่ก็ซื้อน้ำตาเทียมหยอดเองอย่างเงี้ยนะคะน้ำตาเทียมตามท้องตลาดเนาะจริงๆแล้วน้ำตาเทียมในท้องตลาดเนี่ยมันมียี่ห้อเยอะนะแล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้เหมือนกัน ใช่ไม่เหมือนกันน้ำตาเทียมเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันนะคะตั้งแต่เรื่องของส่วนประกอบที่ใช้นะคะซึ่งปัญหาของตาแห้งเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะคะน้ำตาเทียมแต่ละชนิดเนี่ยจะมีส่วนประกอบที่จะแก้ไขสาเหตุของตาแห้งเนี่ย
ไม่เหมือนกันใช่ความเข้มข้นก็ไม่เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยอาจจะต้องการความเข้มข้นที่สูงบางคนสูงไม่ไหวมันหนืดมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้น้ำตาเทียมก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่จักษุแพทย์เนี่ยเอาไว้เลือกใช้สำหรับคนไข้ให้เหมาะสมเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราบอกซื้อน้ำตาเทียมหยอดแล้วก็ไม่ดีขึ้นนั่นคือหยอดเองซื้อกันเองใช้กันเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจักษุแพทย์ก็จะเลือกน้ำตาเทียมเนี่ยที่เหมาะกับเราได้แล้วก็สาเหตุเหมือนกันบางคนหยอดแล้วเนี่ยไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุมันก็ยังคงแห้งอยู่อย่างเช่นคอนแทคเลนส์ก็ยังใส่อยู่ใส่คอนแทคเลนส์แน่นอยู่หรือว่าอาจจะมีโรคบางอย่างเช่นแบบต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันพวกนี้ก็ทำให้แบบแห้งเรื้อรังนะคะเราจะหยอดแต่น้ำตาเทียมอย่างเดียวเองเนี่ยไม่หายแน่นอนใช่ค่ะแล้วอย่างเมื่อกี้ที่หมอลินพูดมาเรื่องของฝุ่นหรือ PM 2.5 เนี่ยคือถ้าเราอยากป้องกันตัวเองถูกไหมครับอย่างสมมุติถ้าทางจมูกปากแล้วก็ใส่แมสปิดปากใส่แมสแล้วเราตาเราปิดไม่ได้เราทำยังไงได้บ้างครับสำหรับการป้องกันเรื่องของฝุ่นหรืออะไรพวกนี้จะบอกว่ายากนิดนึงเนาะไม่มีใครใส่กับก็อกเกิลกันแบบกันลมกันอากาศเข้าเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่มี PM 2.5 เยอะๆเขาก็จะพยายามบอกว่าอย่าไปออกไปข้างนอกมันมีผลกระทบหมดตามันคอนแทคโดยตรงส่วนใหญ่ก็จะพยายามให้ลดอย่าไปเอ็กซ์โพสอย่าไปออกข้างนอกเยอะนะคะก็อยู่ในที่ที่มีเครื่องฟอกอากาศหรืออะไรแบบนี้แล้วก็อาจจะถ้าต้องอยู่ก็อาจจะหยอดน้ำตาเทียมเยอะๆอันนี้ก็พอช่วยได้ค่ะเพราะว่ามันจะช่วยชะล้างนะคะฝุ่นหรือว่าลดการระคายเคืองเรื่องของตาแห้งอย่างเงี้ยค่ะก็จะแนะนำประมาณนี้แล้วแบบอย่างเช่นแบบกลับบ้านแล้วไปล้างตากับน้ำเกลืออย่างเงี้ยโอเคไหมครับมันไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ถ้าไม่ได้มีเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าตาที่ชัดเจนหยอดน้ำตาเทียมจริงๆก็เพียงพอเพราะว่ากลไกของเราเองนะคะน้ำตามันก็จะมีการเดรนชะล้างสิ่งสกปรกด้วยตัวเองอยู่แล้วการหยอดน้ำตาเทียมก็เพิ่มการชะล้างได้ไม่ต้องถึงขั้นแบบล้างขนาดนั้นหลายคนชอบแบบกลับบ้านแล้วก็ล้างตาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นถ้าไม่ได้แบบเป็นสารเคมีเข้าตาแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำตาเทียมเพียงพอโอเคก็สำหรับถ้าใครลองไปดูแล้วกันนะครับว่าถ้าคุณเจอ PM 2.5 เยอะมากน้อยเท่าไหร่ก็แน่นอนหลีกเลี่ยงคือเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดถูกไหมครับเนาะอันที่2ก็คือลองไปดูเรื่องของน้ำยาหยอดตานะครับเนาะถ้าดีที่สุดไปหาหมอจักษุแพทย์นะครับไปดูว่าน้ำตาหยอดตาแบบไหนที่เหมาะสำหรับตัวคุณหมอลินครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยช่วงวัยทำงานที่ต้องใช้สายตาเยอะๆในการจ้องคอมพิวเตอร์หรือว่าเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่อยู่ด้วยมันกับมันเนี่ยตลอดเวลาเลยคราวนี้เรามีเทคนิคยังไงบ้างที่ช่วยรักษาสายตาของเราอะครับปกติเนี่ยคนทำงานจ้องคอมนานๆเนี่ยมันก็จะมีสูตรก็คือ20-20-20นะคะนะก็คือว่าทุก20นาทีที่เราใช้สายตาจ้องคอมเนี่ยให้เรามองออกไปไกลที่ระยะ20ฟุตเป็นเวลา20วินาทีเพราะว่าการที่เรามองนานๆเนี่ยเวลาเราโฟกัสอะไรบางอย่างเนาะการกระพริบตาเราจะลดลงตาแห้งตาแห้งแล้วมันมีอะไรที่ช่วยเสริมเราไหมครับในการที่แบบบำรุงสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมจริงๆการพักสายตาคนเราชอบไปเอาอื่นมาเสริมแต่เรากำลังทำร้ายมันอยู่แทนที่เราจะหยุดทำร้ายนะคะแต่ถ้าเกิดอย่างอื่นที่จะช่วยได้ก็เนี่ยแหละการใช้น้ำตาเทียมนะคะก็ช่วยได้หรือว่าจริงๆแค่นี้ก็พอใช่ค่ะมันจะไม่ได้ถึงกับแบบรุนแรงมากส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของอาการมากกว่าอาการแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นโรคอีกหนึ่งอาการยอดฮิตนั่นคือตากุ้งยิงถ้าไม่อยากเป็นตากุ้งยิงอีกต้องทำยังไงอะครับตากุ้งยิงเนี่ยมันเกิดจากต่อมไขมันที่เปลือกตาเนาะมันอุดตันนะคะก็จริงๆแล้วแต่ถ้าเป็นครั้งเดียวก็โอเคนะหยวนๆนะคะแต่ถ้าคนที่เริ่มเป็น2ครั้งละแสดงว่าน่าจะมีความผิดปกติอย่างอื่นแล้วนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากโรคต่อมไขมันเนี่ยแหละอุดตันต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตันหรือว่าเรียกว่าโรค MGD หรือว่าย่อมาจาก Meibomian Gland Disease นะคะคือการอุดตันของต่อมไขมันที่บริเวณเปลือกตาปกติต่อมไขมันที่เปลือกตาตัวนี้เรามีข้างนึงเป็นร้อยๆต่อมเลยนะคะพวกนั้นมันอุดตันเวลามันอุดตันเนี่ยมันทำให้ตาแห้งแล้วก็ถ้าอักเสบติดเชื้อขึ้นมาก็เกิดเป็นตากุ้งยิงนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นตากุ้งยิงบอกว่าถ้า2ครั้งเนี่ยจะต้องมีโรคเนี่ยซ่อนอยู่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รักษาแค่ตากุ้งยิงหายไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยป้องกันที่มันจะอุดต่อมอื่นอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องรักษาตัวโรค MGD เนี่ยร่วมด้วยถึงจะทำให้ตากุ้งยิงเนี่ยไม่เป็นซ้ำแล้วโรคอันนี้ครับมันรักษายังไงเหรอครับก็คือให้ยากินหรือว่ามันมีวิธียังไงบ้างครับMGD เนี่ยมันเป็นโรคที่เป็นโรคเรื้อรังต้องบอกเป็นโรคเรื้อรังแล้วก็เป็นโรคที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้สาเหตุของตาแห้งนะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโรคนี้ต้องบอกเป็นโรคนี้เลยนะคะอุดตันซึ่งการรักษาเนี่ยหนึ่งก็คือถ้าต้องบอกว่าโรคเนี้ย
มันเป็นโรคที่เรื้อรังมันจะมีการทำลายของต่อมไขมันที่เปลือกตาเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะถ้าปกติเวลามาตรวจกับจักษุแพทย์เนี่ยหมอสามารถที่จะถ่ายภาพและเห็นเลยว่าต่อมไขมันเนี่ยมันสูญเสียไปแล้วเท่าไหร่จาก 100% เราก็จะเห็นเลยว่ามันดรอปหายไปเหลือ 30% 40% 50เหลือแค่50เหลือ 50% อย่างเงี้ยมันก็จะเห็นเลยว่าดรอปเท่าไหร่แล้วหายเลยไม่มีกลับมาการรักษาคือไม่ให้มันหายเพิ่มไม่อย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้ามันหายหมดเนี่ยเราจะตาแห้งมากแบบเลยนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนเป็นโรคเนี้ยเป็นคนอายุเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่เยอะแล้ววัยรุ่นก็เป็นอาจจะด้วยเรื่องของปัจจัยภายนอกการใส่คอนแทคเลนส์การดูแลการแต่งหน้าทุกๆอย่างเราไม่ได้ดูแลมันเลยแล้วเราก็ไม่รู้จักอวัยวะนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาก็คือว่าเพื่อที่จะไม่ให้มันสูญเสียไปมากขึ้นเพราะว่าต้องบอกด้วยอายุมันจะสูญเสียไปอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราสูญเสียเร็วอายุเราอาจจะไม่ทันจะมีอายุเท่าไหร่เราก็ตาแห้งแบบมากพวกนี้มันก็จะมีผลเรื่องของการมองเห็นสูญเสียการมองเห็นได้เหมือนกันในคนที่ตาแห้งเยอะๆตากระตุกขวาร้ายซ้ายดีที่คนไทยเชื่อกันเนี่ยมันมีที่มายังไงครับและถ้าตากระตุกบ่อยๆเนี่ยมันเป็นอันตรายหรือเปล่าอุ้ยอันนี้หมอไม่บอกไม่ได้ว่าซ้ายดีขวาร้ายอะไรเงี้ยนะคะเนาะแต่ว่าโรคตากระตุกเนี่ยเป็นโรคที่คนมาถามบ่อยมากเลยเนี่ยเดินมาตากระตุกทำยังไงดีใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยตากระตุกถ้าเป็นกระตุกแบบธรรมดาเลยก็คืออาจจะกระตุกข้างเดียวนะคะพวกนี้เบาๆนิดหน่อยพวกนี้มันเกิดจากความผิดปกติของกล้ามเนื้อรอบดวงตานะคะซึ่งถ้ามันเป็นแค่แบบซิมเปิลอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้องทำอะไรส่วนใหญ่สาเหตุเกิดได้หลายสาเหตุเลยสาเหตุเยอะมากนะคะมันก็ต้องโดนสักข้อหนึ่งนะคะตั้งแต่แบบการนอนน้อยดื่มน้ำน้อยนอนไม่หลับหรือว่าแอลกอฮอล์กาแฟทุกอย่างยังไงมันก็ต้องโดนสักข้อหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อันตรายอะไรแล้วส่วนใหญ่มักจะหายเองแต่ว่าก็ต้องพึงรู้ไว้ว่าโรคตากระตุกเนี่ยอาจจะเป็นการเริ่มบ่งบอกของอาการบางอย่างนะคะวิธีการคือถ้าเกิดเราเห็นเริ่มมีตากระตุกเนี่ยนะคะปกติเนี่ยหมอเองเนี่ยก็จะแบบลองสังเกตว่าปากกระตุกด้วยไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยกระตุกตรงนี้นะรู้ตัวแต่ตรงนี้มันกระตุกนิดหน่อยบางทีเราไม่รู้ตัวเพราะถ้ากระตุกตรงนี้ด้วยเนี่ยไม่ใช่ละมันจะเกิดความผิดปกติของเส้นประสาทคู่ที่7นะคะเราก็จะกระตุกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่ง2ก็คือว่าหรือว่าเราจะเห็นถ้าเราแบบไม่หายสักทีสัก2 สัปดาห์อันนี้อาจจะต้องลองไปตรวจละนะคะส่วนหนึ่งนี่ตาแห้งเรื้อรังก็ทำให้ตากระตุกได้เหมือนกันยิ่งพอมีอายุก็ยิ่งเห็นว่ามีถุงใต้ตาถุงใต้ตาเนี่ยเกิดจากอะไรเหรอครับสามารถรักษาหายแบบถาวรได้หรือเปล่าครับถุงใต้ตาจริงๆมันก็จะแบ่งเป็นแบบเป็นตั้งแต่กำเนิดเลยก็คือแบบเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะคะถ้าเป็นกลุ่มเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะค่ะส่วนใหญ่พวกนี้เวลาการผ่าตัดเอาออกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่อนข้างเป็นเรื่องเล็กนะคะจริงๆแล้วหมอสามารถที่จะผ่าตัดโดยที่แบบมีแผลเล็กๆนะคะอยู่ด้านในเปลือกตาโดยที่ข้างนอกเนี่ยดูไม่ออกเลยแล้วก็เอาไขมันนี้ออกไปสำหรับเด็กอันนี้คือแบบไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ปัญหาส่วนใหญ่ของถุงใต้ตาที่คนจะเป็นกันเยอะเลยก็คือแบบเวลาเราอายุมากขึ้นถุงใต้ตาชัดขึ้นใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยการแก้ไขเรื่องของถุงใต้ตาเนี่ยไอครีมหรือพวกนี้หมอว่ามันก็ไม่ค่อยได้ผลดีนักเนาะใช่ไหมคะส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาถุงใต้ตาในกรณีที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยจะเกิดจากแบบแก้มเราเนี่ยเริ่มหย่อนลงแล้วก็ผนังที่อยู่บริเวณเนี้ยมันเริ่มหย่อนมันทำให้ไขมันถุงใต้ตาเดิมที่เรามีอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันเห็นมันปูดออกมาเห็นชัดขึ้นใช่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าไม่อยากผ่าตัดขอไปแบบฉีดก่อนไปฉีดฟิลเลอร์กันก่อนไปฉีดฟิลเลอร์กันก่อนเติมก่อนถมเข้าไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่าไอ้ตอนที่เติมฟิลเลอร์ขึ้นไปเนี่ยมันก็แบบไปถมตรงนี้เนาะแต่ว่าไขมันมันก็ถูกดันขึ้นไปกลายเป็นว่ามันก็มีทั้งตรงนี้ด้วยแล้วก็มีดันตาด้วยดันขึ้นมาถุงใต้ตาก็ขยับขึ้นมาสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาแบบนี้ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าปัญหาเป็นถุงใต้ตาที่ชัดเจนเนี่ยจะแนะนำว่าให้ผ่าตัดซึ่งถ้าอายุยังไม่เยอะมากนะคะผิวหนังยังไม่ได้หย่อนก็สามารถทำแบบเด็กๆได้ก็คือแบบทำออกด้านในออกมาเลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดหย่อนคล้อยมากอันนี้ก็อาจจะต้องผ่าตัดเป็นแผลด้านนอกร่วมกับถ้าเห็นว่ามีร่องเราอาจจะมีการจัดเรียงไขมันเพื่อให้ร่องใต้ตามันดูตื้นลงอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้เพราะฉะนั้นฟิลเลอร์มันจะเหมาะกับพวกที่เป็นแบบโหลอย่างเดียวอันนี้ได้ผลดีนะคะก็คือมันสารเติมเต็มโหลหมายถึงตาแบบโหลมันดูเป็นถุงมันไม่ได้เป็นถุงมันเป็นโหลแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ฟิลเลอร์ก็จะเหมาะแต่ถ้าเป็นลักษณะของถุงใต้ตาเลยต้องบอกว่าฟิลเลอร์มันจริงๆแล้วมันจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แล้วพอผ่าตัดไปแล้วมันกลับมาอีกได้ไหมการผ่าตัดเนี่ยไขมันที่อยู่ในเบ้าตาอันนี้ออกแล้วออกเลยมันจะไม่ได้กลับมาอีกที่เหลือเป็นความหย่อนคล้อยของเราแต่ว่ามันจะไม่ได้กลับมาอีกเหมือนเราถึงเราจะอ้วนผอมหรืออะไรก็ตามค่ะ
คราวนี้เราก็พูดมาเรื่องของปัญหาตั้งแต่เด็กแล้วก็เรื่องของการใส่แว่นนะครับการใส่คอนแทคเลนส์หรือรวมไปถึงเรื่องการทำเลสิกคราวนี้สำหรับคนทั่วๆไปที่อยากเริ่มดูแลการรักษาของเรื่องสายตาบำรุงสายตาให้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยอย่างพวกเครื่องดื่มในร้านสะดวกซื้อที่เขาบอกว่าบำรุงสายตาหรือวิตามินที่ทำให้เราสายตาดียิ่งขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ยจริงหรือเปล่าครับหรือมีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับอันนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นปัญหาอยู่นะคะคือเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่ามันมีการยิงแอดแบบวิตามินที่แบบบอกว่ารักษาได้ทั้งแบบต้อกระจกต่อเนื้อต่อหินรักษาได้ทุกโรคเลยวุ้นตาเสื่อมสายตาสั้นสายตายาวอะไรก็ว่าไปต้องบอกว่ากลุ่มนี้อย่าไปเชื่อต้องบอกมันโกหกแน่นอนไม่จริงแน่นอนอ่ะมันไม่มีทางที่จะรักษาได้ขนาดนั้นนะคะแล้วก็จริงๆแล้วบางคนอาจจะมองว่าทำไมยังปล่อยให้มันมีออกมาในการโฆษณาอยู่ต้องบอกว่าราชวิทยาลัยจักษุหรือว่าเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแบบตามเรื่องนี้กันอยู่แต่มันเยอะมากจริงมันไม่ได้อันนี้ก็ถือเป็นกระบอกเสียงนึงอยากให้จิมช่วยแบบบอกหน่อยว่ามันไม่ช่วยจริงๆอย่าไปแบบหลงเชื่อนะคะแต่ถามว่าวิตามินที่มันจะบำรุงสายตาได้แล้วมีประโยชน์เนี่ยถ้าเอาจากงานวิจัยเลยเนี่ยมันจะช่วยในประมาณ3โรคนึงก็คือจอประสาทตาเสื่อมต้อกระจกแล้วก็ตาแห้งนะคะที่ว่ามีงานวิจัยเลยว่ามันจะมีประโยชน์แต่ส่วนตัวคิดว่าในคนที่ทานอาหารครบ5หมู่ทานอาหารหลากหลายอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ค่อยขาดกันส่วนใหญ่ปัญหาที่ขาดอย่างเช่นวิตามิน A ก็จะเป็นในกลุ่มคนที่อยู่แบบกันดารหรือว่าขาดพวกเนี้ยก็อันนี้ก็จะมีผลต่อสายตาจริงๆนะคะใช่แต่ว่าถ้าอยากจะรู้ว่าวิตามินอะไรบ้างสมมติเราไม่มั่นใจแล้วว่าเราทานอาหารครบไหมหรืออะไรแบบนี้วิตามินที่ช่วยได้ที่มีงานวิจัยว่าช่วยได้จริงนะคะก็จะเป็นกลุ่มลูทีนซีซันทีนอันนี้ก็จะช่วยเรื่องของแบบจอประสาทตานะคะแล้วก็กลุ่มพวกวิตามิน A วิตามิน E คอปเปอร์ซิงค์นะคะพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของแบบมันเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ด้วยแล้วพวกนี้ก็จะช่วยเรื่องของมีเรื่องของตาแห้งด้วยเรื่องต้อกระจกด้วยเรื่องของจอประสาทตาด้วยค่ะก็คือให้ดูจากอาหารการกินของเราเป็นหลักก่อนแล้วกันเอาให้มันมีหลากหลายสีเพราะว่าลูซีนซินแซนดินพวกนี้มันก็จะอยู่ในสีส้มสีม่วงพวกอาหารสดเป็นหลักนะครับแล้วก็คือพยายามกินให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นก่อนละกันใช่ค่ะใช่โอเคก็หมอลินอยากจะมีฝากคำแนะนำอะไรบ้างกับผู้ชมทางบ้านครับค่ะก็จริงๆแล้วว่าบางทีเราพยายามที่จะแบบทำยังไงปฏิบัติตัวยังไงเราถึงจะดวงตาเราถึงจะแบบสุขภาพดีเนาะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทุกคนชอบลืมคือลืมตรวจในหลายๆโรคเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีวิธีป้องกันด้วยตัวเราเองนะคะอย่างเช่นแบบโรคต้อหินก็เถอะโรคต้อหินเนี่ยเราพฤติกรรมเสี่ยงหรอก็ไม่ได้ทำเสี่ยงอะไรหรือว่ามีพ่อแม่เป็นอะไรอย่างนี้พวกนี้เราอาจจะไม่สามารถควบคุมได้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางโรคเนี่ยการตรวจเจอแต่เนิ่นๆเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้เรารักษาแต่เนิ่นๆแล้วเราก็รักษาดวงตาการมองเห็นของเราไว้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องตรวจตาเป็นประจำทุกปีนะคะอย่าละเลยบางคนตรวจทั้งสุขภาพเลยเจาะเลือดเจาะไขมันเจาะเลยแต่ไม่ตรวจตาหรือบางคนเข้าใจผิดคิดว่าการตรวจตาแบบอ่านเลขตึ๊บการตรวจสายตาคือการตรวจตาไม่ใช่ละใช่มันไม่ใช่มันมีความเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้รู้สึกว่าการตรวจตาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อาจจะสำคัญกว่าการที่เราไปนั่งหาอะไรเสริมกินด้วยนะอันนี้มองแบบนั้นคนใส่คอนแทคเลนส์มาหลายปีบางคนไม่เคยตรวจเช็คอัพเลยมาถึงโอ้โหเห็นเป็นแบบเส้นเลือดรอบกระจกตาเต็มเลยบางทีทำเป็นเยอะจนทำเลสิกไม่ได้เลยก็มีอย่างเงี้ยค่ะก็คือแนะนำว่าให้ตรวจเพราะว่าการตรวจมันจะเห็นเลยว่าคนที่ใส่คอนแทคเลนส์มานานนะตรวจเจอผิดปกติแน่นอนอันนี้ต้องบอกเลยแต่ว่าขั้นไหนเราต้องปฏิบัติตัวยังไงในหลายๆคนที่เคยเจอคือแบบเหมือนไปปรึกษาทำเลสิกอะแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์แล้วไม่อยากใส่ละอะไรอย่างเงี้ยตาแห้งมากกลายเป็นว่าไปตรวจปุ๊บเป็นเส้นเลือดเข้ามาตาแล้วกระจกตาบางทำไม่ได้ก็กลับไปใส่คอนแทคเลนส์เหมือนเดิมอีกทั้งที่เขาไม่รู้ว่าอันนี้แหละมันคือต้นเหตุที่ทำให้เส้นเลือดเนี่ยเข้ามาที่กระจกตาแบบนี้ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคอนแทคเลนส์ในเด็กในวัยรุ่นในเด็กอายุสักประมาณ10 กว่าขวบขึ้นไปพวกนี้เด็กที่แบบมีปัญหาสายตาสั้นที่เยอะๆวันนี้เขาใส่แว่นหนาๆเนี่ยมันทำให้เขาสูญเสียโอกาสในการเล่นกีฬาหรือว่าอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเด็กที่ได้รับการศึกษาที่ดีดูแลดีโตหน่อยดูแลแคร์ได้เนี่ยก็มีการใส่คอนแทคเลนส์เป็นครั้งคราวสำหรับทำกิจกรรมสามารถที่จะแบบเล่นกีฬากับเพื่อนได้มีกิจกรรมได้บุคลิกภาพได้อย่างเงี้ยค่ะโอเคก็ขอบคุณสำหรับหมอลินวันนี้มากเลยนะครับที่ให้ข้อมูลมาตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับก็สำหรับทางบ้านนะครับถ้าใครมีคำถามก็เขียนในช่องคอมเมนต์ได้นะครับเนาะทางรายการเนี่ยจะรวบรวมคำถามมาถามหมอลินในครั้งต่อไปละกันนะครับเนาะถ้าใครมีปัญหาก็ไปเจอหมอลินที่โรงพยาบาลได้นะครับ
และนี่คือรายการ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอทั้งสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ